รู้ไหมคะเวลาที่เรานึกถึงตอนจบของพวกนิทานปรัมปราเนี่ยมันมักจะมีความคาดหวังถึงความสมบูรณ์แบบที่ชัดเจนมากๆซ่อนอยู่เหมือนกับสมการคณิตศาสตร์เลยนะคะยังไงนะครับคือแบบถ้ารองเท้าแก้วสวมเข้าพอดีกับเท้าปุ๊บเจ้าชายยิ้มรับแล้วภาพก็ตัดไปที่ปราสาทพร้อมกับคำว่ามีความสุขตลอดกาลอะไรแบบเนี้ยคือทุกอย่างมันดูง่ายเป็นเส้นตรงแล้วก็เคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ในพริบตาเลยอ๋อใช่เลยครับคือแบบมันเป็นภาพจำที่สร้างความรู้สึกปลอดภัยได้ดีมากเลยนะครับสมองของเราเนี่ยชอบอะไรที่มันจัดหมวดหมู่ได้ชัดเจนแบบนั้นอยู่แล้วบทสรุปที่มองเห็นได้ว่าความทุกข์มันไปจบลงตรงไหนแล้วใครคือฮีโร่ที่ขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ใช่ค่ะแต่ความแปลกมันอยู่ตรงนี้พอเราก้าวออกมาจากหน้ากระดาษนิทานแล้วมามองดูชีวิตจริงโดยเฉพาะผู้หญิงยุคใหม่หลายคนที่ดูภายนอกสตรองมากเป็นผู้บริหารระดับสูงจัดการโปรเจกต์100 ล้านได้แบบสบายๆแต่พอถึงจุดหนึ่งลึกๆในใจกลับมีความรู้สึกสั่นคลอนสั่นคลอนแบบไหนครับแบบที่ว่าอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วรอให้ใครสักคนมาช่วยชีวิตหรือรับช่วงต่อความรับผิดชอบอันหนักอึ้งนี้ไปทีมันเกิดอะไรขึ้นกับสมองหรือจิตวิทยาของเรากันแน่คะทำไมคนที่เก่งขนาดนั้นถึงยังมีความคิดแบบนี้ซ่อนอยู่นั่นแหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของการคุยกันเจาะลึกในวันนี้เลยสิ่งที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยในทางจิตวิทยามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับว่า Cinderella Complex Cinderella Complex หรอคะใช่ครับซึ่งมันซับซ้อนกว่าแค่ความเหนื่อยล้าจากการทำงานธรรมดามากเลยนะมันคือความขัดแย้งระหว่างศักยภาพที่แท้จริงกับโปรแกรมในจิตใต้สำนึกที่ถูกฝังมาตั้งแต่เรายังเด็กครับงั้นเราต้องมาแกะรอยเรื่องนี้กันแบบลึกๆแล้วล่ะค่ะเพราะหลายคนพอได้ยินคำว่า Cinderella Complex ก็มักจะเอาไปเหมารวมกับอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆอย่างโรคเจ้าหญิงหรือ Princess Syndrome คนจำสับสนกันบ่อยมากครับเอาจริงๆตัวเราเองก็เคยคิดว่ามันคือเรื่องเดียวกันนะตกลงแล้ว2คำนี้มันต่างกันยังไงคะบริบทมันต่างกันแบบคนละขั้วเลยแหละครับลองมาดูที่ Cinderella Complex ก่อนคำนี้ถูกอธิบายไว้ชัดเจนโดยนักบำบัดที่ชื่อ Colette Dowling ตั้งแต่ปี 1981 แล้วครับกลไกหลักของมันไม่ใช่การเรียกร้องความสนใจนะแต่มันคือความกลัวการเป็นอิสระที่ซ่อนอยู่ครับความกลัวการเป็นอิสระหมายความว่ายังไงคะคือคนที่มีภาวะนี้จะเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆหาเงินเก่งทำงานเก่งแต่ลึกๆแล้วมีความปรารถนาที่จะถูกดูแลถูกปกป้องหรือมีคนมารับผิดชอบชีวิตแทนครับเดี๋ยวนะคะแปลว่าลึกๆแล้วเขากลัวความสำเร็จของตัวเองเหรอคะไม่ใช่กลัวความสำเร็จโดยตรงครับแต่กลัวความรับผิดชอบที่ตามมากับความสำเร็จต่างหากพอจะนึกภาพออกแล้วค่ะใช่ครับคือพอถึงจุดที่ต้องยืนด้วยขาตัวเองแบบ 100%พวกเธออาจจะเผลอกดทับความทะเยอทะยานของตัวเองโดยไม่รู้ตัวหรือหลีกเลี่ยงการโปรโมทบางคนยอมล้มเลิกอาชีพการงานไปเลยเพื่อแลกกับความรู้สึกปลอดภัยจากการมีคนอื่นคอยนำทางซึ่งในบริบทสังคมแบบดั้งเดิมก็มักจะหมายถึงผู้ชายนั่นแหละครับโหคือข้างนอกดูเป็นยอดมนุษย์แต่ข้างในเหมือนมีสวิตช์ลับที่พร้อมจะปิดการทำงานตัวเองตลอดเวลาเลยแล้วถ้าเป็นโรคเจ้าหญิงล่ะคะกลไกมันทำงานยังไงถึงได้บอกว่าคนละขั้วโรคเจ้าหญิงไม่ใช่ศัพท์ทางจิตเวชทางการนะครับแต่เราใช้เรียกกลุ่มพฤติกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยการหลงตัวเองหรือ narcissism ล้วนๆเลยคนกลุ่มนี้จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเลยแหละครับแบบว่าฉันต้องได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการใช่ไหมคะถูกต้องครับคาดหวังอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นคิดว่าตัวเองต้องได้รับการปฏิบัติโดยไม่ต้องลงมือทำอะไรกลไกของมันคือความรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นในที่ทำงานเนี่ยคนกลุ่มนี้จะเป็นพวกที่มีพฤติกรรมเป็นพิษปฏิเสธความรับผิดชอบโยนความผิดให้เพื่อนร่วมงานไม่ฟังใครแล้วก็ขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นอย่างสิ้นเชิงครับเดี๋ยวนะคะขอเราลองเรียบเรียงภาพในหัวแป๊บหนึ่งสมมุติว่าเปรียบเทียบเป็นการเดินเรือโรคเจ้าหญิงก็เหมือนกับคนที่เดินขึ้นไปบนเรือชี้สั่งกะลาสีทุกคนให้ทำตามใจตัวเองแต่พอเรือชนหินโสโครกก็ชี้หน้าด่าคนอื่นว่าได้เรื่องโดยที่ตัวเองไม่เคยจับพวงมาลัยเลยใช่ครับเห็นภาพชัดเลยให้ขึ้นมาขับเรือแทนกลับสั่นเทาแล้วก็ปฏิเสธที่จะจับพวงมาลัยเพราะลึกๆแค่อยากเป็นผู้ตามที่ปลอดภัยมากกว่าภาพประมาณนี้พอได้ไหมคะเกือบถูกทั้งหมดนะครับแต่ในเคสของ Cinderella Complex เนี่ยมันลึกกว่าแค่ความกลัวหรือการอยากเป็นผู้ตามเฉยๆกะลาสีคนนั้นไม่ได้แค่สั่นเทาเพราะกลัวพวงมาลัยเรือแต่มันเป็นเพราะเธอถูกวางเงื่อนไขให้เชื่อมาตลอดชีวิตครับวางเงื่อนไขยังไงคะให้เชื่อว่า
คุณค่าที่แท้จริงของเธอคือการเป็นผู้โดยสารที่ดีต่างหาก ไม่ใช่การเป็นกัปตัน เธอไม่ได้ขาดทักษะนะ แต่เธอขาดความเชื่อที่อนุญาตให้ตัวเองมีอำนาจควบคุมต่างหากครับ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือมายาคติที่ฝังลึกว่า ความปลอดภัยเท่ากับการยอมจำนนนี่เอง ใช่เลยครับ และถ้าเราขยายภาพไปดูบริบทระดับโลกนะ จะเห็นเลยว่าโรคเจ้าหญิงมันมีกลไกที่ถูกกระตุ้นจากสภาพสังคมที่ต่างกันด้วย อย่างในจีนมีคำเรียกว่ากงจุบปิ้ง หรือเสี่ยวเจี้ยผีชี่ ที่แปลว่าโรคเจ้าหญิงน้อยอะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ นักวิจัยอธิบายกลไกนี้น่าสนใจมาก มันเกิดจากนโยบายลูกคนเดียวในอดีต ลองนึกภาพเด็กผู้หญิง1 คนที่มีปู่ย่าตายาย4 คน แล้วก็พ่อแม่2 คนคอยทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างให้ มันสร้างสภาวะแวดล้อมแบบจักรพรรดินีองค์น้อยครับ เด็กถูกสปอยจนระบบความคิดที่เกี่ยวกับการเอาใจใส่คนอื่นไม่ถูกพัฒนาเลย ก็เพราะโลกทั้งใบของครอบครัวมันหมุนรอบตัวเด็กคนนี้จริงๆนี่เนอะ แล้วในวัฒนธรรมอื่นมีอะไรคล้ายๆแบบนี้ไหมคะ ในอินเดียก็มีคำว่าป้ากีปารีครับ ที่แปลว่าลูกสาวสุดที่รักของพ่อ กลไกมันมาจากค่านิยมของชนชั้นกลางระดับบน ที่อยากจะโชว์สถานะทางสังคม ผ่านการประคบประหงมลูกสาวจนเกินพอดีครับ ส่วนในฝั่งตะวันตกก็คือ Disney Princess Syndrome ที่ปลูกฝังการให้คุณค่ากับรูปลักษณ์และการรอคอยเจ้าชายมาช่วยชีวิตนั่นแหละครับ ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ คือไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความกลัวการเป็นอิสระ หรือเกิดมาหลงตัวเองตั้งแต่ในท้องแม่ใช่ไหมล่ะคะ มันต้องมีซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างที่ถูกอินสตอลเข้าไปในหัวเราตั้งแต่เด็กๆ อย่างที่บอกว่า Disney Princess Syndrome นิทานที่ดูใส่ซื่อพวกนี้ มันแอบฝังโค้ดอะไรลงไปในจิตใต้สำนึกเราตอนไหนอะคะ ถ้าเราถอดรหัสโครงสร้างเรื่องเล่าดั้งเดิม อย่างซินเดอเรลล่าของชาร์ลส์เพโรกลไกของเรื่องมันทำงานด้วยการให้รางวัลกับความนิ่งเฉยครับ นิทานพยายามสอนว่า ความอดทน ความงามและการยอมจำนนต่อความยากลำบาก คือคุณสมบัติที่จะดึงดูดเจ้าชายหรือทางรอดเข้ามา โห ฟังดูเป็นข้อความที่แอบอันตรายเหมือนกันนะคะเนี่ย ผู้หญิงถูกเทรนให้รับมือกับความก้าวร้าวด้วยการก้มหน้าทำงานบ้านเงียบๆ ไม่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้หรือแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วเดี๋ยวเวทมนต์กับความสวยจะทำงานของมันเองครับ พอมันถูกเล่าซ้ำๆในรูปแบบของการ์ตูนภาพสวยๆ เพลงเพราะๆ เด็กก็ซึมซับไปโดยไม่รู้ตัวเลย อันตรายกว่าที่คิดอีกครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี 2019 โดยคุณฮุยหมินซูและคณะ ซึ่งเจาะลึกเรื่องนี้ด้วยระเบียบวิธีที่ล้ำมาก พวกเขาใช้เทคนิคทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Word Embedding มาวิเคราะห์นวนิยายและบทภาพยนตร์นับพันเรื่องเลย Word Embedding เหรอคะ เดี๋ยวนะ อธิบายเทคนิคนี้ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ อธิบายง่ายๆ คือการให้ AI อ่านข้อความจำนวนมหาศาลครับ แล้วแปลงคำแต่ละคำเป็นตัวเลขในพื้นที่หลายมิติ เพื่อดูว่าคำไหนมันเกี่ยวข้องกัน หรือเดินตามกันไปในทิศทางไหน AI ตัวนี้ถูกตั้งโปรแกรมให้ติดตามกราฟความสุขของตัวละครตลอดทั้งเรื่องครับ แล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ สิ่งที่ AI ค้นพบคือกราฟความสุขของตัวละครซินเดอเรลล่านั้น แปรผันตามตัวละครเจ้าชายในระดับที่เป็นสมการคณิตศาสตร์เลยล่ะครับ หมายความว่ายังไงคะ ถ้าคำว่าเจ้าชายไม่โผล่มาในย่อหน้านั้น กราฟความสุขของซินเดอเรลล่าก็จะดิ่งลงเลยเหรอ ถูกต้องครับความสุขของเธอจะไม่ได้เกิดจากการกระทำของเธอเอง แต่พึ่งพิงการมีอยู่ของเจ้าชายแบบ 100%ในทางกลับกันเมื่อ AI ไปวิเคราะห์กราฟความสุขของตัวละครฝั่งผู้ชาย ความสุขของเจ้าชายไม่ได้ขึ้นอยู่กับซินเดอเรลล่าเลยเขามีเป้าหมายมีการผจญภัยของตัวเองครับ โห น่าทึ่งมาก นี่คือกลไกของโครงสร้างเรื่องเล่าที่ตอกย้ำทัศนคติเหมารวมทางเพศครับมันไม่ได้บอกเราตรงๆแต่สมองเราซึมซับแพทเทิร์นนี้ไปแล้วว่า ผู้ชายคือกลไกเดียวที่จะปลดล็อกความสุขให้ผู้หญิง เดี๋ยวนะคะ ข้อมูลนี้มัน impact มากๆเลยค่ะ แต่มันทำให้เราเริ่มสงสัยว่า แล้วอย่างนี้เราต้องถึงขั้นไปกว้านซื้อแผ่น DVD การ์ตูนเจ้าหญิงมาเผาทิ้งให้หมดเลยเหรอคะ คือปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ที่ตัวละครใส่ชุดฟักทองหรือมันอยู่ที่อะไรกันแน่ เอาจริงๆ การแบนสื่ออาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดนักนะครับ เพราะนิทานมันก็เป็นแค่กระจกสะท้อนโครงสร้างสังคมในยุคนั้น ปัญหาที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ชุดสวยๆหรือรองเท้าแก้ว แต่มันคือกระบวนการมองตัวเองที่เกิดขึ้นหลังจากเสพสื่อพวกนี้อังหาก กระบวนการมองตัวเองเหรอคะ ใช่ครับ มีงานวิจัยต่อเนื่องที่พบว่าเด็กผู้หญิงวัยแค่ 4-5 ขวบที่คลุกคลีกับสื่อแนวเจ้าหญิงอย่างหนัก จะเริ่มมีอาการที่เรียกว่า self objectification ครับ การ
มองตัวเองเป็นวัตถุเนี่ยนะคะในเด็ก4 ขวบเนี่ยนะ ใช่ครับ กลไกของมันคือ เด็กจะเริ่มถอดจิตตัวเองออกมามองดูตัวเองจากมุมมองของคนภายนอกแทนที่จะโฟกัสว่าฉันวิ่งได้เร็วแค่ไหน หรือฉันต่อบล็อกไม้ได้สูงแค่ไหน เด็กจะเริ่มกังวลว่าเวลาฉันวิ่งกระโปรงฉันบานสวยเหมือนเจ้าหญิงไหมหรือคนอื่นมองว่าฉันน่ารักหรือเปล่า เป็นการเปลี่ยนโฟกัสเลย มันคือการย้ายจุดศูนย์กลางของคุณค่าในตัวเอง จากความสามารถภายในไปสู่การถูกประเมินจากภายนอกครับ มันเหมือนการถูกโปรแกรมให้รอคอยการตัดสินจากสายตาคนอื่นตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะเนี่ย โอเค งั้นขยับจากโลกของเรื่องเล่า มาดูปัจจัยใกล้ตัวที่สุดอย่างการเลี้ยงดูบ้างดีกว่า สภาพแวดล้อมในบ้านแบบไหนที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้เกิดซินเดอเรลล่าคอมเพล็กซ์หรือโรคเจ้าหญิงในชีวิตจริงคะ ดร. แนนซี่ เออร์วิน นักจิตวิทยา อธิบายกลไกนี้ไว้ชัดเจนเลยว่า การที่พ่อแม่พร่ำเรียกลูกสาวว่า เจ้าหญิง หรือดีว่าเป็นประจำ มันไม่ใช่แค่คำชมที่น่ารักนะครับ แต่มันเป็นการตีกรอบให้เด็กใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่มันคือการขีดเส้นใต้คุณค่าของเด็กไว้ที่สิทธิพิเศษและรูปลักษณ์ ยิ่งถ้าบวกกับการเลี้ยงดูแบบปกป้องมากเกินไป พ่อแม่ที่เข้าไปเคลียร์ทุกปัญหาให้ลูก ไม่ยอมให้ลูกเผชิญกับความล้มเหลวเลย นั่นแหละคือการตัดวงจรการเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองเลยครับ มันเหมือนเราเอาต้นไม้ไปปลูกไว้ในห้องกระจกที่ควบคุมอุณหภูมิอย่างดี รดน้ำใส่ปุ๋ยตลอดเวลา ต้นไม้มันก็ดูสวยเลอค่ามากเลยนะคะ แต่พอมันโตขึ้นแล้วจำเป็นต้องถูกย้ายไปปลูกที่สวนหลังบ้าน เจอแดดแรงๆ เจอลมพายุ มันก็พร้อมจะหักโค่นทันที เพราะรากมันไม่เคยต้องพยายามชอนชัยหาอาหารเอง ทักษะการเอาตัวรอดมันเท่ากับศูนย์เลย ความเป็นจริง ผลกระทบที่ตามมามันมหาศาลมาก โดยเฉพาะในมิติของการทำงานและเศรษฐกิจ มีงานวิจัยชิ้นใหม่จากวารสาร PLOS1 ปี 2026 ที่เพิ่งศึกษาเรื่องนี้ในกลุ่มผู้หญิงชนบทของประเทศอิหร่านครับ ปี 2026 เลยเหรอคะ งานวิจัยนี้น่าสนใจตรงไหน ทำไมถึงต้องเจาะไปที่อิหร่านล่ะคะ ที่ต้องเป็นพื้นที่นี้ เพราะมันเป็นตัวอย่างของสังคมที่โครงสร้างปิตาธิปไตย หรือชายเป็นใหญ่ยังเข้มแข็งมากครับ ผู้วิจัยต้องการดูว่า ถ้าโครงสร้างสังคมบีบรัดอยู่แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นมีอาการซินเดอเรลล่าคอมเพล็กซ์ซ้อนทับเข้าไปอีก กลไกการขับเคลื่อนชีวิตจะเป็นยังไง แล้วผลออกมาน่าตกใจไหมคะ สิ่งที่พบคือ ภาวะนี้ไปลดสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองลงอย่างหัวภาพเลยครับ พอมันลดลงแล้วส่งผลยังไงต่อชีวิตพวกเธอคะ นำลายสิ่งที่เรียกว่าความกระตือรือร้นในการเป็นผู้ประกอบการอย่างมีนัยสำคัญครับ คือแทนที่พวกเธอจะคิดหาทางสร้างอาชีพอิสระ หรือสร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยตัวเอง พวกเธอกลับรู้สึกว่าความเสี่ยงมันน่ากลัวเกินไป ก็เลยเลือกหนทางที่ดูเหมือนจะปลอดภัยกว่า ถูกต้องครับ การพึ่งพาคนอื่นทางการเงิน หรือการรอให้มีคนมาดูแลมารู้สึกปลอดภัยกว่า แม้ว่าลึกๆจะรู้ว่านั่นไม่ใช่ความมั่นคงที่แท้จริงก็ตาม โห คือความกลัวมันไปสกัดกั้นศักยภาพในการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยนะคะเนี่ย แล้วในมิติของความสัมพันธ์ล่ะคะ ถ้าคนที่มีกรอบความคิดแบบนี้ไปมีรัก กลไกมันจะบิดเบี้ยวไปทางไหนคะ ในแง่ความสัมพันธ์เนี่ย คนที่มีอาการเหล่านี้มักจะฉายภาพความสมบูรณ์แบบไปที่คู่รักครับ คาดหวังให้เขาเป็นเจ้าชายที่แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แต่มนุษย์ก็คือมนุษย์ครับ ไม่มีใครเป็นเจ้าชายได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรอก จริงค่ะ พอคู่รักทำไม่ได้อย่างที่หวังก็คงเกิดปัญหา ใช่ครับ ก็จะเกิดการเรียกร้องที่ไร้เหตุผล หรือที่แย่กว่านั้น และเป็นจุดที่นักจิตวิทยากังวลมากที่สุดคือ พวกเธออาจจะยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เพียงเพราะความกลัวจับใจที่จะต้องอยู่คนเดียว กลัวที่จะต้องหาเลี้ยงตัวเองครับ โอ้ยยอมให้เขาทำร้าย ยอมถูกกดขี่ ดีกว่าต้องก้าวออกมาเผชิญโลกด้วยตัวเอง ฟังแล้วหดหู่มากเลยนะคะ ยังมีอีกกลไกหนึ่งที่มักจะเกิดตีคู่กันมา เรียกว่าโรคเวนดี้ครับ เวนดี้เหรอคะ ที่เป็นเพื่อนของปีเตอร์แพนในการ์ตูนนะ ใช่เลยครับ ปีเตอร์แพนคือสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมโต ปฏิเสธความรับผิดชอบทุกอย่าง ทีนี้กลไกของคนเป็นโรคเวนดี้คือ ผู้หญิงที่รู้สึกว่าคุณค่าของตัวเอง ขึ้นอยู่กับการได้เป็นผู้ปกป้องและผู้เสียสละครับ เดี๋ยวนะคะ แบบนี้มันไม่ใช่ว่าเธอสตรองเหรอคะ มันสตรองแบบผิดที่ผิดทางครับ เธอจะคอยตามเช็ดตามล้าง แก้ปัญหาให้คู่รักที่ไม่ยอมโต เพราะลึกๆเธอเชื่อว่า ถ้าเธอทำตัวให้มีประโยชน์สูงสุด เขาจะไม่มีวันทิ้งเธอไป
มันเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันที่บิดเบี้ยวสุดๆเลยครับ โหฟังดูเหนื่อยแทนเลย คนหนึงไม่อยากรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ส่วนอีกคนก็เอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับการดูแลคนที่ไม่รู้จักโต เป็นแบบนั้นเลยครับ เป็นเขาวงกฏทางจิตวิทยาที่หาทางออกยากมากเลยนะคะ ทั้งการหลงตัวเองแบบโรคเต้าหญิง ทั้งการกลัวความอิสระแบบซินเดอเรลล่า แต่เป้าหมายหลักของการคุยกันเจาะลึกในวันนี้เราไม่ได้มาแค่เพื่อชี้ให้เห็นว่าวงจรนี้น่ากลัวยังไง แต่เราต้องมาหาทางออกกันด้วยค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทุบรองเท้าแก้วทิ้ง แล้วล้างโปรแกรมความคิดพวกนี้ใหม่หมด เราจะเริ่มต้นกระบวนการนี้ยังไงดีคะ ต้องเริ่มแก้ที่ระดับรากฐานก่อนเลยครับสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครอง คุณต้องเปลี่ยนกลไกการให้รางวัลในสมองเด็ก เลิกชมที่รูปร่างหน้าตา หรือความเก่งแบบพรสวรรค์ แต่ให้เปลี่ยนไปชมที่ความพยายามและความมุ่งมั่นแทนครับ เปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่ความพยายามเนอะ ใช่ครับ แล้วเวลาดูลูกดูสื่อหรือการ์ตูน ชวนเขาตั้งคำถามเชิงวิพากษ์ครับ เช่นทำไมตัวละครนี้ถึงตัดสินใจแบบนี้ หรือถ้าไม่มีคนมาช่วย เขาจะใช้วิธีไหนแก้ปัญหาได้บ้าง นี่คือการฝึกกล้ามเนื้อการคิดวิเคราะห์ให้เด็ก และที่สำคัญเลิกเรียกเด็กว่าเจ้าหญิง หรือดีว่าแบบพร่ำเพรื่อ เพื่อไม่ให้เกิดการสร้างอภิสิทธิ์ในใจเขาครับ แล้วสำหรับผู้ใหญ่ล่ะคะ สมมุติว่ามีคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันชั้นเลย หรือบางคนอาจจะกำลังรับมือกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่รักที่เป็นโรคเจ้าหญิงอยู่ เรามีวิธีปรับโครงสร้างความคิดพวกนี้ไหมคะ มีคำแนะนำที่น่าสนใจมากจากเว็บบอร์ดในไทยอย่างพันทิปครับ ซึ่งเขาประยุกต์เอาแนวคิดทางพุทธศาสนามาใช้จัดการกับปัญหานี้ เดี๋ยวนะคะ Cinderella Complex กับพุทธศาสนาเนี่ยนะ มันเชื่อมโยงกันยังไงคะเนี่ย กลไกมันอธิบายด้วยหลักจิตวิทยาการรู้คิดได้เลยครับ แก่งของโรคเจ้าหญิงคืออัตตาที่พองโต การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ผู้เชี่ยวชาญเลยแนะนำให้ใช้วิธีฝึกวิปัสสนาแค่วันละ 5 นาที ควบคู่กับการแผ่เมตตาครับ อ๋อ เพื่อลดอีโก้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ หรือถ้าจะให้เป็นรูปธรรมสุดๆ คือการบริจาคทานเล็กๆ น้อยๆ วันละ 5 บาท 10 บาทครับ เดี๋ยวนะ แค่บริจาค5 บาทเนี่ยนะ จะไปแก้โรคหลงตัวเองได้ยังไงคะ มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินครับ แต่มันคือการรีเซ็ตวงจรประสาท คนที่เป็นโรคเจ้าหญิง มักจะหมกมุ่นอยู่แต่กับความต้องการของตัวเอง การบังคับตัวเองให้แบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน คือการบีบให้สมองต้องรับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้อื่นครับ อ๋อ เป็นกุศโลบายนี่เอง มันคือการฝึกความเห็นอกเห็นใจทีละนิด เป็นการค่อยๆ ดึงจุดศูนย์กลางของโลกออกจากตัวเอง ซึ่งมันได้ผลในเชิงการปรับพฤติกรรมระยะยาวจริงๆครับ โห เป็นการแฮ็กสมองด้วยวิธีที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ แล้วถ้าเราต้องรับมือกับคนพวกนี้ล่ะคะ มีวิธีไหม กุญแจสำคัญคำเดียวเลยครับ คือการกำหนดขอบเขตอย่างชัดเจน คุณต้องเลิกเป็นเวนดี้ที่คอยตามเช็ดตามล้างให้เขา เลิกพฤติกรรมตามใจอย่างไร้เหตุผลครับ ขีดเส้นให้ชัดเลยว่าอะไรทำได้อะไรไม่ได้ ถูกต้องครับ และถ้าสุดท้ายมันคือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกัดกินสุขภาพจิต คุณต้องกล้าที่จะก้าวออกมา การหยุดรอคอยใครสักคนมาช่วยชีวิต แล้วลงมือรับผิดชอบความสุขของตัวเอง คือภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดครับ ฟังมาถึงตรงนี้ลองปรับมุมมองใหม่ดูนะคะ พวกเราลองจินตนาการดูว่าจะเป็นยังไงถ้าจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องซินเดอเรลล่าไม่ใช่ฉากที่เจ้าชายเอาสวมรองเท้าแก้วให้เธอ และเป็นฉากไหนแทนล่ะครับ เป็นฉากที่เธอตระหนักได้ว่า ตัวเองมีทักษะการตัดเย็บที่ยอดเยี่ยม มีความอดทนเป็นเลิศ แล้วเธอเลือกที่จะเดินออกจากบ้านหลังนั้นด้วยตัวเอง ไปเปิดร้านตัดเสื้อที่เจริญรุ่งเรือง สวมรองเท้าหนังที่ตัดเย็บอย่างดีใส่สบาย เดินเหินไปไหนก็ได้ ไม่ต้องทนใส่รองเท้าแก้วที่พร้อมจะแตกบาดเท้าตลอดเวลา นี่แหละค่ะ คือฮีโร่ตัวจริงของเรื่อง โห เป็นภาพสรุปที่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า พลังที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในตัวเรามาตลอดเลย การเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ทำให้เราตระหนักได้ว่า อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความอ่อนแอส่วนบุคคล แต่มันคือผลผลิตของโครงสร้างสังคมที่เราต้องเท่าทัน และปลดแอกตัวเองออกมาให้ได้ครับ ใช่เลยค่ะ การทลายกรอบนี้คือการสร้างความเคารพในศักยภาพของตัวเราเอง และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีความคิดหนึ่งที่อยากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังทุกคนได้ลองเอาไปขบคิดต่อกันดูนะคะ ครับ เชิญเลยครับ คือตั้งแต่เด็กเนี่ยเรามักถูกสอนให้มองว่า ความอิสระ หรือการต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง มันหมายถึงความโดดเดี่ยว ความเหนื่อยล้า หรือการสูญเสียพื้นที่ปลอดภัยไป
แต่จะเป็นอย่างไรคะ ถ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราลองพลิกมุมมองใหม่ว่า ความอิสระไม่ใช่ภาระอันหนักอึ้ง แต่จริงๆ แล้วมันคือรูปแบบของความรักตัวเองขั้นสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถมอบให้ตัวเองได้ การสร้างอาณาจักรไม่จำเป็นต้องรอให้ใครขี่ม้าขาวมาสร้างให้หรอกค่ะ เพราะในความเป็นจริง พวกเราทุกคนต่างมีอิฐและปูนอยู่ในมือพร้อมตั้งแต่แรกแล้วค่ะ